หรือการเข้ามาของแบบรถเช่าพอมาถึงลงจากสนามบินปุ๊บเช่ารถจากอะไรชิคคาเรนต์หรือว่าจะเป็นเฮิร์สเต็มไปหมดมีให้เราเลือกเพียบเลยนะครับเช่ารถหรือว่าเราอาจจะเลือกโบก Uber หรือว่า Grab Car ที่นี่ Grab Car อาจจะแบบไม่ฮิตมากนะครับแต่ว่าที่กรุงเทพเนี่ยฮิตมากจนหลายคนเนี่ยเลิกนั่งแท็กซี่ไปแล้วนะครับแท็กซี่ก็ที่เขามีข่าวมีปัญหากันแท็กซี่ไปลุมจับพวก Uber อะไรเงี้ยครับเพราะเขาแบบหมั่นไส้เขม่นกันก็เพราะว่าพวกเนี้ยเขาเข้ามาแย่งงานไงฮะแย่งงานของแท็กซี่ก็ว่างเต็มเลยตอนนี้ฮะเพราะว่าแบบแท็กซี่ค่อนข้างอันตรายครับกว่าพวกแบบ Grab Car แล้วพวก Grab Car เนี่ยออกโปรโมชั่นแบบรุนแรงมากแบบฟรีแบบ50 บาทชวนเพื่อนได้เครดิตเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแท็กซี่มันทำไม่ได้เพราะมันไม่มีอีโคซิสเต็มแบบนี้ข้างหลังระบบเขาไม่พร้อมนะครับเขาไม่ได้เป็นแบบยูนิฟายอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวครับแท็กซี่แต่ว่า Grab Car กับ Uber ใช่นะครับแล้วก็คนขับเยอะมากแพร่หลายไปถึงแบบเมืองใหญ่ๆอย่างสมมติเราไปเที่ยวโคราชเชียงใหม่อะไรครับมีหมดเลยแล้วก็เด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ยแบบหารายได้เสริมจากพวกนี้เยอะโอเคไปขับรถให้ก็ได้เดือนหนึ่งแบบ 20,000 40,000 อย่างเงี้ยครับจะเห็นว่ามันมีผลกับชีวิตเราถูกไหมฮะ Grab เนี่ยมันมาจากประเทศโซนในเอเชียเนี่ยแหละเข้ามาในไทยนะครับไม่ใช่เป็นของคนไทยนะฮะแต่ว่าผู้ถือหุ้นนะเป็นคนไทยด้วยนะครับอย่าง Uber ก็มาจากที่อเมริกาถูกไหมครับมันก็มามีผลกับชีวิตเราแล้วเห็นไหมอะไรที่มันอยู่ฝั่งนู้นนะหลายอย่างมันก็เข้ามามีผลกับชีวิตเรานะครับแล้วก็ยังมีสิ่งอื่นอีกเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราโดนกระทบอยู่นอกจากนั้นเนี่ยครับอันนี้ประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยก็มี Car Rental Low Cost Airline Payment ต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เวลาเราไปกินข้าวอะไรมี QR Code ถูกไหมฮะเราจ่ายเงินโดยไม่ต้องใช้แบบเงินสดก็ได้หลายร้านก็ซัพพอร์ตแล้วนะครับวันก่อนผมไปกินข้าวที่ไหนก็ไม่รู้แบบไม่ได้อยู่ในตัวเมืองด้วยนะครับรับบิตคอยด้วยนะครับเพย์บายบิตคอยได้นะครับทันสมัยมากแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเว็บไซต์อย่าง Agoda Booking นะครับ Traveloka ที่ว่าโก้อะไรเต็มเพียบไปหมดเลยนะครับแม้กระทั่งวงใน Tip Advisor ของเหล่านี้ถ้าเรามองเห็นโอกาสครับเราสามารถทำให้แบบจังหวัดเนี่ยเจริญได้เลยพูดอย่างนั้นเลยดีกว่าอย่างเช่นเราไปเที่ยวที่แบบว่าทะเลหรือว่าจังหวัดอะไรภาคใต้อย่างเงี้ยครับเราอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างจังหวัดเนี้ยเราแค่เข้าไปอะไรครับ Trip Advisor ดู Top Thing ที่ Top Thing to do นะครับอินสงขลาอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นแบบมันลิสต์มาเลยแล้วก็พร้อมกับเรตติ้งว่าเนี่ยอยู่ที่สงขลาเนี่ยคุณควรจะเล่นกิจกรรมอะไรบ้างอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยคุณควรจะไปเล่นแบบไคท์เซิร์ฟฟิ้งคุณควรที่จะไปเล่นแบบเซิร์ฟคุณควรที่จะไปเล่นอะไรที่ไหนพร้อมกับมีสโตร์ลิสต์ให้เราเลือกเลยว่าเราจะไปกับใครดีอะไรเงี้ยครับหรือว่าเคยไปต่างประเทศเราใช้ Trip Advisor ครับจะเห็นว่าเขาแบบฮิตมากในเรื่องของการทำทัวริงครับ City Touring แบบว่า Bicycle Touring ซึ่งอย่างเงี้ยเราก็เอามาทำกับที่นี่ได้ผมว่าสมมุติว่าวันเนี้ยผมเข้า Trip Advisor ผมจะเห็นหลายคนน่ะทำธุรกิจบน Trip Advisor นะครับเพราะปกติมันมีอยู่แล้วทุกจังหวัดมีใครเคยเล่นไหมครับ Trip Advisor ไม่เคยเล่นแต่ก็อาจจะเคยผ่านตามาบ้างแต่ว่าคนที่เล่นส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งนะครับไม่ใช่คนไทยนะครับบอกได้เลยฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเสิร์ชหาบนนี้ถ้าแบบเราต้องการสร้างธุรกิจที่อยู่ในอุตรดิตถ์เราก็ไปใช้ Tip Advisor แล้วก็พาฝรั่งเข้ามานะครับอย่างเช่นร้านกาแฟชิคๆคูลๆอย่างเงี้ยฝรั่งเข้ามาโหที่นี่นะมีอาหารที่แบบว่าเขาชอบแล้วอร่อยมากเลยเขาก็จะรีวิวให้ดาวเยอะๆพอคนอื่นเห็นนะครับรีวิวว่าเป็นท็อปรีสตอรองในเมืองอุตรดิตถ์ฝรั่งคนอื่นก็จะเข้ามาแล้วก็เสิร์ชหาเหมือนกันแล้วก็เข้ามาที่ร้านเราเนี่ยฮะอันนี้คือวิธีแบบง่ายๆในการดึงฝรั่งเข้ามาเป็นลูกค้าของเราครับที่นี่ได้นะครับผมหลายร้านนะครับผมจะบอกว่าสมัยก่อนสมมุติว่าเราต้องทำร้านอาหารนะครับมันยากมากนะครับคือเรานอกจากจะต้องเช่าพื้นที่ร้านและซื้อแบบว่าอุปกรณ์ทำอาหารมาซึ่งแพงมากครับลงทุนเป็นล้านนะครับแล้วก็ยังต้องจ้างแม่ครัวจ้างคนเสิร์ฟอะไรมาเต็มแล้วยังต้องมาเสียเงินค่าโปรโมทอีกอย่างเงี้ยครับมันใช่ไหมฮะแต่ว่าสมัยนี้เราไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วไงฮะคือถ้าเราแบบโอเคใช้วิธีแบบคนรุ่นใหม่ฉลาดหน่อยเราก็เข้าไปใช้ Tip Advisor แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรกับอุปกรณ์อะไรแพงๆนะครับเราก็สามารถมีร้านอาหารที่แบบเป็นท็อปได้ส่วนใหญ่นะครับฝรั่งเขาให้ดาวกับร้านอาหารที่อร่อยแล้วก็บริการดีครับอย่างเช่นมาพูดคุยกับเขาหรือว่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ในจังหวัดนี้อะไรเงี้ยครับว่าควรจะไปที่ไหนดีจะเห็นว่าเราไม่เห็นจะต้องไปแบบเสียตังค่ามาร์เก็ตติ้งอะไรร้านอาหารเราแพงๆทำโบชัวอะไรเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะครับเราใช้ Trip Advisor ได้ฟรีนะครับทุกอย่างฟรีหมดนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วคนที่เขาทำแบบเนี้ยเขาแบบสร้างรายได้ได้ไม่รู้แบบกี่ล้านกี่สิบล้านจากตรงนี้นะครับหมายถึงคนไทยนะครับพูดถึง Tip Advisor มันเป็นคนฝรั่งใช้แต่ว่าเมืองไทยก็จะใช้อะไรวงในอย่างเงี้ยครับอย่างผมสมมุติว่าต้องขับรถผ่านที่อุตรดิตถ์ไปจังหวัดอะไรภาคเหนือเนี่ยบางทีมันก็หิวถูกไหมเราก็คงเปิดวงในนะครับอันนี้คือความเป็นจริงเนาะ
เราก็เปิดวงในดูว่าเฮ้ยแถวนี้มีอะไรแวะกินบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะเสิร์ชจากร้านที่ใกล้ตัวของเราไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารเงี้ยครับเห็นไหมเราสามารถทำให้แบบร้านเราที่อยู่ไกลโพ้นไม่มีคนรู้จักเนี่ยโอเครถขับผ่านแล้วเขาแวะได้อะด้วยวงในถูกไหมฮะนี่มันเป็น opportunity นะครับถ้าเราสมมติว่ารู้จักใช้มันเนาะสมัยก่อนนะครับเราทุกคนน่ะล้วนมีความฝันว่าอะไรครับเราจะตั้งใจเรียนใช่ไหมครับแล้วก็จบไปเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็ตัดเงินออกไปเก็บเงินเพื่อทำอะไรครับซื้อบ้านครับซื้อรถถูกไหมครับแต่ว่าสมัยนี้เทรนด์มันไม่ใช่แบบนี้แล้วครับเด็กยุคใหม่หรือว่าเด็กต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ฝันที่จะใฝ่ฝันที่จะซื้อบ้านซื้อรถแล้วนะมันหมดยุคนั้นไปแล้วนะครับเพราะว่าบ้านกับรถเนี่ยแพงมากครับโดยเฉพาะบ้านเนี่ยครับไม่มีเด็กคนไหนแบบซื้อได้แล้วนะครับสมมติว่าอยู่ในฮ่องกงเกาหลีอย่างเงี้ยครับไม่มีใครใฝ่ฝันจะซื้อบ้านแล้วนะครับสมัยปัจจุบันนะครับก็บ้านก็ถูก disrupt real estate ถูก disrupt นะครับทุกวันนี้อย่างผมเองก็เช่าคอนโดเขาอยู่ไม่ได้ซื้อคอนโดเหมือนกันนะครับไม่มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะเปลี่ยนทุกปี2ปีอย่างเงี้ยฮะผมก็ได้ห้องใหม่เรื่อยๆเพราะคอนโดมันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ห้องที่ดีกว่าเดิมเป็นต้นนะครับผมสิ่งที่เข้ามา disrupt วงการ real estate นะครับสิ่งนั้นนะผมก็คือแบบพวกเทคโนโลยีนะครับนอกจากนั้นมันมีคอนเซปต์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า sharing economy นะครับคือคอนเซปต์ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของทุกอย่างครับมันสามารถมีสิ่งของที่สามารถแชร์กันร่วมกันใช้ได้นะครับเราอยากจะไปอยู่ห้องที่โคตรหรูเลยเราก็ไปขอยืมห้องคนอื่นอยู่ก่อนได้นะครับโดยการเช่าเขานะครับเราสามารถเข้าไปอยู่ห้องแบบราคาแบบเดือนนึงหลักแสน200,000ได้นะครับเราไปอยู่สักวัน2วันราคาไม่แพงนะครับหลักแบบพันหรือหลักหมื่นได้นะครับด้วย Airbnb นะครับผมแล้วเดี๋ยวนี้คนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยทำ Airbnb เยอะมากนะครับผมนะครับรู้จักคนนะครับมีเพื่อนที่เขาปล่อยเช่า Airbnb นะครับเขาได้รายได้จาก Airbnb หลาย10 ล้านเลยนะครับภายในเวลาไม่ถึง3ปีครับแค่ปล่อยห้องเช่าแต่ว่าเขาจะเน้นเป็นลูกค้าที่เป็นฝรั่งแล้วก็ห้องเขาจะค่อนข้างแบบลักชัวรี่หน่อยนะครับแบบแพงๆหน่อยฮะแต่มีคนอยู่เยอะนะครับคือทางนู้นนะเขามีกำลังเช่าไงฮะเราอาจจะแบบไม่ใช่ทาร์เก็ตเขาอย่างเงี้ยครับว่าเราอาจจะไม่ไปเช่าห้องแพงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามันมีคนที่ชอบนะครับพอมันมีคนที่มีตังจ่ายเราก็ทำแบบเนี้ยมันก็ถ้าเขาชอบเขาก็ซื้อครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเนาะอย่างเราอยู่ที่เนี้ยเราก็สามารถทำห้องเราให้แบบเท่ๆได้แล้วก็ปล่อยเช่าบน Airbnb เป็นต้นเราก็สามารถได้รายได้โดยที่อาจจะไม่ต้องไปทำงานด้วยซ้ำนะครับผมแล้วมันไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวแต่มันรวมไปถึงพวกรถหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะขับรถสปอร์ตรถอิเล็กทริกคาร์อย่าง Tesla เดี๋ยวนี้ก็มีให้เช่าเหมือนกันนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเก็บเงินเพื่อไปซื้อ Tesla คันละแบบ8 ล้านนะครับเราก็สามารถเอามาขับเล่นได้ให้ขับจนกว่าจะเบื่อเลยนะครับสัก2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะหาที่ชาร์จยากหน่อยนอกจากนั้นมันไม่ใช่แค่บ้านกับรถแต่ว่ามันจะรวมไปถึงเรื่องของแบบสมมุติว่าเราอยากจะใช้ให้คนทำงานอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถใช้ฟีเวอร์หรือว่าเมืองไทยมันก็จะมีแบบพวก fast work อะไรอย่างเงี้ยครับได้ครับก็คือแบบแชร์คนที่มีสกิลด้วยกันนะครับเราไปจ้างเขาให้เขาทำครับเราไม่ต้องทำเองครับแต่ว่าอย่าเอาไปทำรายงานอะไรอย่างงี้ส่งอาจารย์นะครับไม่ได้เดี๋ยวนี้เราก็ใช้คนพวกนี้ในการทำงานให้เราได้ออกแบบโลโก้ให้หน่อยสิทำ CI ให้หน่อยสิราคาถูกมากแล้วเขาทำเร็วงานโปรเฟชชั่นอลครับไม่จำเป็นจะต้องไปจ้างดีไซเนอร์แบบ2 3 4 5 หมื่นเพื่อที่จะมาทำ CI ให้เราอีกต่อไปละในเมื่อเดี๋ยวนี้มีแบบ 3-4 พันแล้วก็งานก็โอเคดีด้วยก็คือแชร์คนที่มีสกิลเราเข้าไปใช้คนอื่นเข้ามาใช้ร่วมกันเขาเรียก sharing economy นะฮะอันนี้จะเป็น founder ของ Airbnb 3 คนนะครับตอนแรกเขาแบบมีชีวิตที่แบบลำบากมากถ้าเราไปอ่านสตอรี่ของเขานะครับผมคงไม่ได้เอามาเล่าที่นี่นะครับแล้วแต่ว่าเขาเคยมาเมืองไทยด้วยนะครับแบบต้องไปยืมห้องเพื่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ได้ไอเดียมาแบบ accidentally นะครับแบบว่าไม่ได้ตั้งใจครับแต่เห็นว่าคนน่าจะแบบว่าอยากที่จะเช่าแบบไปอยู่ที่อื่นโดยแบบอยู่บ้านคนอื่นเช่าบ้านคนอื่นอยู่แล้วให้เขาเป็นแบบเหมือนกับไกด์ช่วยพาไปทัวร์แนะนำอะไรอย่างงี้ให้มันก็เกิดเป็นคอนเซปต์ Airbnb ขึ้นมานะครับปัจจุบันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงว่ามันใหญ่โตขนาดไหนจาก3 คนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับมาได้แบบสร้างธุรกิจได้ขนาดนี้นะครับเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะตอนนี้คือมันมีการแบบว่าลุกมาจากจีนโดยเงียบๆนะครับเราอาจจะไม่รู้นะครับว่าเราเคยเห็นสินค้าที่ขายตามแบบแบร์กระดินหรืออะไรเงี้ยมาจากจีนถูกไหมฮะแต่เราอาจจะไม่รู้นะครับว่าอีคอมเมิร์ซสโตร์ใหญ่ที่สุดในไทยตอนนี้ก็คือมีแต่สินค้าจีนนะครับ